นาทีนี้เราจะไปพายเรือคือพายไปเราไปตามหาลูฟี่กันไปเลยนะไปเลยเอาแล้วโอ้โหไม่ก็เสียวตกอะเรือใบนิดเดียวเองสองคนมึงแม่งหัวโล้นทั้งคู่เลยเฮ้ยดูกูที่กูใครแปดครับแปดนรกเป็นนรกพวกมึงเป็นคู่แฝดกันเหรอหัวโล้นสองคนเลยเพชรดูกูดิว่ากูเป็นใครไอแว่นนะไอแว่นนะไอแว่นปูปูดูเฮ้ยนักง้างเฮ้ยไอเพชรง้างมือตบไอเพชรเหรอนกไอสัตว์โอ้ยเดี๋ยวดีไงเราจะไปตามล่าลูฟี่กันใช่เอ้าไม่ล่วงเลี้ยวกลับเพชรบันไดข้างนี้เพชรอ้าวมันคืออะไรล่ะปูดูภาพแม่งมัวแบบมันเหมือนแรงจัดอะใครเข้ามาในตัวกูวะร้อนแรงมันร้อนแรงไปหาโรฟี่ไงจะพากูไปส่งเกาะตรงนั้นใช่ไหมเฮ้ยไปไหนเราไปตามหาลูฟี่กันอ๋อไม่ไปทางขวานะไม่ได้ไปวนกลับมาที่เดิมแล้วเนี่ยไปบ้านหรืออะไรไปไหนล่ะแล้วแต่ไปหาลูฟี่ไปกับตันน่ะไปเลยกับตันได้เลย you know หน้ากับตันดูหน้าเลยหัวนี่สั่นเลยแรงจัดไงแรงจัดไงแล้วไปไหนฮะมันจะคนเกาะอยู่แล้วน่ะไปเลยเบาเบรกไม่อยู่โอ้ยบุกเลยเอ้าดันหน่อยช่วยกันดันเลยกับตันชูไอเพชรวิวโคตรไกลอ่ะไปเลยเอ้ากูร่วงเอาให้รอก่อนกูร่วงเราจะไปถึงบ้านกันไหมเนี่ยอันนึงรอก่อนไม่ขึ้นขึ้นละไปเลยเนี่ยตัวยักษ์มัวแรงจัดดูหน้าดิจอเอามึงเลี้ยวไปไหนเนี่ยมันดีบเฮ้ยกูตกไอ้ห่าให้มึงไปยังโคตรไกลเลยแรงจัดไอ้เหี้ยทีหลังหาซื้อเรือใหญ่ๆเลยไอ้สัตว์เรือนี้แม่งไม่น่ารอดไอ้เหี้ยขึ้นได้ละเฮ้ยเรือจะจมมีเนี่ยชมวิวกูเกือบตกไอ้เหี้ยตกไหมไม่ตกนี่นายกูหล่นเยอะจังวะกูทำอะไรวะเนี่ยเป็นนี่เนี่ยไปทำไมมันไม่ค่อยแรงเฮ้ยกัปตันเอาพายดิพายเฮ้ยกูล่วงเฮ้ยกูล่วงรอกูก่อนดิรอก่อนเฮ้ยอย่ามึงพายหนีกูอ่ะเอาจะถอยหลังทำไมล่ะกูก็ล่วงดิไป
ซ้ายหน่อยเดี๋ยวซ้ายหน่อย ก่อนจะถึงบ้านไม่มีตลกด้วยเหี้ยบังหน้านักบังหน้านักเลยบังหน้านักเลยดูหน้ามันดีดูโคตรมัว บังไว้บังไว้ เฮ้ยขึ้นมาเลยขึ้นบนเลยพักอิ๊วจ้าอยู่บนโคตรไกลเลยตาใครจะนี่ใครพาย อันนี้กัปตันอ่ะไปเลยไหนวะเนี่ยโดนเอาเฮ้ย เป็นไปไหน ไม่ขึ้นอ่ะขึ้นมาก กัปตัน ไปเลย อ๋อไปเอาไม่จะไปแล้วเอาเป็นไรนะกัปตันกระเด็นกัปตันกระเด็นไม่ปล่อยเรือดิจะถึงบ้านไหมครับดิไปเลยครับนี่นักเป็นไรมึงเป็นไรนักหนาวะนะคะมึงกัปตันด้วยพายเรือหน่อยเลยถึงบ้านแล้วกูร่วงหล่อด้วยไอเรือนี้ยังไม่เสร็จนี่ว่ะลบทิ้งแม่งเลยตันเลยบ้านแล้วบ้านเราอย่าลืมสิขึ้นบกด้วยก็ตีนว่ะฮะลงไปไปโคตรไกลเลยเฮ้ยเรือกูโอ้ดูโคตรเล็กสร้างใหม่2 ลำแล้วเนี่ยแบบกำลังพายขึ้นหินแบบเท่ๆเลยสุดท้ายแม่งโอ้หัวทิ่มมีทำเรือใหม่ไหมลาก่อนน่ะไปเที่ยวก่อนหิมะนู่นน่ะไปเปล่าบ๊ายบายครับไปครับ